วัสดีค่ะคุณแฟนเพจ สวัสดีค่ะคุณแฟนเพจแฟนคลับพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้กับรายการ คุยอสังหากับประชาชาติค่ะ วันนี้เราออกนอกสถานที่ ค่ะ นะคะ มาโครงการที่สวยที่สุดนะคะ แล้วก็กำลังจะแล้วเสร็จในเร็วๆนี้ เป็นคอนโด มาร์ค ใหม่ คอนโดใหม่ คอนโดใหม่ ค่ะ ชื่อว่ามาร์คแต่ ค่ะ เป็นของสะกดด้วยภาษาฝรั่งเศส ค่ะ นะคะแต่ความหมายก็คือ เป็นจุดสังเกตเป็น Mark Your Life นะคะ เป็นสถานที่ที่ ของ ของ กลุ่มเมเจอร์ ของกลุ่มเมเจอร์ค่ะ ค่ะค่ะก็มาร์คยูไลท์เมดยูไลท์นะคะ คอนโด 50 ชั้นนะคะ ค่ะ ตารางเมตรหนึ่งพี่แหม่มตอนที่เขาขายเนี่ยเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว 200,000 กว่าบาท อืม ปัจจุบันแพงสุดเนี่ยตารางเมตรละ 400,000 บาท ค่ะ แต่ว่าเฉลี่ยทั้งตึกนะคะ ทั้งตึกเนี่ย ได้ 280,000 ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณอยู่ชั้นอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณชั้น 8 ค่ะ ประมาณชั้น อันนี้ก็เป็นภาพจำลองเป็นโมเดลนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูโครงการรวมๆประเด็นก็คือว่าวันนี้เราจะมาดูคอนโดที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวได้ 8 ค่ะ นะคะ เป็นจุดขายจุดแข็งใหม่ของวงการคอนโด ค่ะ นะคะอสังหาริมทรัพย์แนวใหม่ ค่ะ ของกลุ่ม Major Development ค่ะ ค่ะ ตามไปดู ได้ ห้องตัวอย่าง ค่ะ นะคะ สวยๆ ค่ะ โอเค มาดูห้องสวยๆ กับพี่แหมมคอนโดนี้มาร์ค MARQUE นะคะเขาใช้กิมมิคของการสะกดเหมือนคล้ายๆภาษาฝรั่งเศส แต่ความจริงก็ ค่ะ ภาษาอังกฤษ อู้สวยเนาะ สวยนะคะ โล่งเลยอ่ะ กี่ตารางเมตรพี่แหม่มห้องนี้ 136 โอ้กว้าง ตารางเมตร โอ้บ้านเดี่ยวได้เลยนะคะพื้นที่เท่าบ้านเดี่ยว 40 ล้านพูดค่อยๆ ต้องพูดค่อยๆ40 ล้าน ค่ะค่ะ แต่คนจองแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้อยู่ชั้น8อะค่ะ วิวดีสวยเลยค่ะ อันนี้ก็จะตรงข้ามซอย 26 อันนี้เขาอยู่ปักทางของซอย สุขุมวิท พร้อมพงษ์ พร้อมพงษ์ สุขุมวิท 39 39เขาเรียกคอนโดเป็นของคอนโดเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ ที่นี่อะ ก็เนี่ยพี่แหม่มดูการตกแต่งเขานะคะเหมือนบ้านเลย ก็เป็นบ้าน โต๊ะกิข้ว นะคะ มัน สวย เป็นบ้านลอยฟ้า ค่ะ นะคะ อันนี้ก็คอนโดติดห้างด้วยนะ ฝั่งตรงนั้นแหละคือเอ็มโพเรียมแล้วก็ฝั่งเดียวกับเอ็มควอเทียเห็นเลยค่ะค่ะโอ้สวยเขาตกแต่งดี โซฟานี่คิงไซส์เลยมั้งคะเนี่ย ใช่น่านั่ง ไปดู สบาย ห้องนอน ดูนั่ง นะคะ สบา ไปดูห้ ย องนอน ค่ะค่ะค่ะ โอ้น่าสนใจเนี่ยเขาเลี้ยงได้จริงๆ ต เนาะ รงนี้กว้างมากเลย กว้างมากพี่ ค่ะ กว้างมากปกติคอนโดเขาไม่ให้เลี้ยงสัตว์ แต่ที่นี่ให้ ที่นี่ให้ แล้ว คือ ก็ มันยัง เจ้าของเขาก็รักสัตว์ด้วย เจ้าของรักสัตว์ เห็นว่าเลี้ยงอยู่ 5 ตัว แล้วทุกตัวก็เอามาเป็นหมาข้างถนนโทษทีน้องหมาข้างถนน ค่ะ เก็บ แล้วก็ มาเลี้ยง เก็บมาเลี้ยงก็ เห็นบอกว่า แปลว่า มาจากข้าง ก็ มาจากคาฟูสมัยยังเป็นคาฟูอยู่ตอนนี้เป็นบิ๊กซี ก็แปลว่าเป็นอะไรนะเจ้าของโครงการที่ เพชรเฟรน ใจ ลี่ อ่อน เพชร โย เฟรน น ลี่เพชรเฟรนลี่ โอเคมาดูห้องโอ้ห้องนี้น่ารักอ่ะ นี่ห้องน้อง อันนี้ห้องนี้สไตล์อย่างเงี้ยต้องลูกชายแน่เลย ไปดูห้องมาสเตอร์เบดรูมดีกว่าพี่แหม่ม ค่ะค่ะได้ค่ะ แต่ก็นี่ นะคะ โอเคเก๋ดีนะ มาสเตอร์เบดรูมอยู่นู่น อ๋อ นะคะ ดูห้องใหญ่ คอนโดนี้ก็ตารางเมตรละ200,000 กว่าบาท นี่ห้องแต่งตัวเรียกว่าอะไรนะ walk in closet โอ้โห walk in closet พี่แหม่ม โอ้ ค่ะอันนี้มาสเตอร์เบดรูมห้องนอนใหญ่ สวยสวยสวยทุก มุม อย่างตกแต่งดีเลย มุมนี้ค่ะมุมนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำ โป๊ะ จริงใจมากเลย ห้องน้ำโป๊ะจริง ๆ มันคือ ไม่มีม่านด้วยใช่ไหมคะ เขาเรียกว่า see through เจ้าของน่าจะติดนะคะ อย่างนี้เราก็นอนกับเพื่อนไม่ได้ต้องนอนกับ ห้องน้ำ see through ได้ มันอย่างนี้ค่ะพี่แหม่มคอนโดนี่มีแต่คนถามว่าเลี้ยงสัตว์ได้จริงเหรอเพราะว่าเราจะไม่เห็นการเลี้ยงสัตว์ ก ใน ฎ คอ ห น มา โด ยให้ไหม ค่ะเม่นไปยกหูหาแหล่งข่าวที่กรมที่ดิน ค่ะ เขาบอกว่าในพรบนิติบุคคลอาคารชุด อื ไม่มีข้อใดนะคะที่ห้ามการเลี้ยงสัตว์ในค ไม่ อนโด มี แต่เขาบอกว่าโดยส พ ภาร บ วะ อาคารชุด ค่ะ 2,522 22 ค่ะ อืม นะคะ กับพรบบ้านจัดสรร บ้านจัดสรรปี 2535 ไม่มีข้อไหนที่ห้าม ก็ เลี้ยง คือ สัตว์ สามารถที่จะเลี้ยง ได้ คือทำได้ ทำได้ อ๋อ เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าโดยสภาพธรรมชาติเนี่ยหมามันก็เหมือนคน ค่ะ ต้องการที่อยู่กว้าง ค่ะ ๆที่อยู่อาศัยที่ดีๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวเราเลี้ยงได้นะคะพี่แหม่ม อืม แต่ว่าถ้าเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยข้างบนก็คนข้างล่างก็คนซ้ายขวาก็คน คือมันเป็นที่พื้นดินแค่ 1-3 ไร่ ค่ะ และเป็นตึกซ้อน ค่ะ ๆมันเหมือนกับไม่เหมาะกับที่การจะเลี้ยงสัตว์ อืม แล้วก็กฎหมายนิติบุคคลไม่ได้ห้าม กฎหมายกรมที่ดินไม่ได้ห้ามก็จริงค่ะพี่แหม่มแต่ว่าเขาเปิดช่องเปิดออปชันไว้ว่าเวลาเราตั้งนิติบุคคลขึ้นมามีกรรมการหมู่บ้านมีลูกบ้าน ค่ะ ลูกบ้านหรือกรรมการสามารถเซตระเบียบระบบเซตกติกาหมู่บ้านได้ อืม ว่า
จะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยง ให้จัดการกันเอง ให้จัดการกันเองได้นะคะ ค่ะ ให้จัดการกันเองได้ ก็ดีเก๋เนาะ เก๋มากค่ะพี่เก๋มากนะคะ เดี๋ยวเรา ทีเนี้ย ขึ้นไปดู ที่เขาคอนเฟิร์มอ่ะเขาคอนเฟิร์มว่าที่เนี่ยเป็นคอนโดเลี้ยงสัตว์ได้เราไปคุยกับเจ้าของไหมคะพี่แม่ ได้ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปขึ้นไปข้างบนนะคะ ค่ะตามไปดู เห็นบอกว่าด็อกเตอร์ก็รออยู่แล้ว ดรรออยู่แล้วค่ะ โอเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ ดูห้องน้ำโป๊ชอบมันต้องมาดูของจริงนะพี่แหม่ม ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้โหวิวสวย สวัสดี สวัสดี ค่ะ ค่ะ ดรสวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้ ว้าว อันนี้ ชื่ น้องหมา ะไร น้องหมาในคอนโดนะคะ ค่ะ โอ้โหชื่ออะไรบ้างสวยมากเลย ตัวสีดำชื่อชาดำครับ ค่ะ ตัวนี้ชื่อโอวันติน เหรอ ครับ อันนี้ผู้ชายนั่นผู้หญิ นั่น ง ผู้ชายนั่นผู้หญิงครับใช่ครับ เธอน่ารักจังเลยอ่ะ ครับหมาเลี้ยงได้สูงขนาดนี้เลยเหรอคะตอนแรกเข้าใจว่าคอนโดเลี้ยงสัตว์เนี่ยไม่เข้าใจว่าแบบ แต่เขาก็ หมากระ มี เป๋าหมาเล็กๆอะค่ะอ๋อ ตัวสองตัวนี้ทั้งสองตัวประมาณ 20 กิโล ประมาณ 20 กิโล ครับ ใช่ไหม ใช่ คะ ครับ โอ้ ก็อยู่ที่เพดานเนอะโอเค ค่ะ ครับอืม น่ารักจังเลย เขานอนที่ไหนบ้างกันเนี่ย นอนในห้องเลยใช่ไหมคะ ได้ โอ้ดูสวยมากเลยโอ้แต่ตัวใหญ่กว่าที่คิดกับพี่แหม่มตัวใหญ่กว่าที่คิดนะคะ อันนี้คือเป็นห้องตัวอย่างนะคะของโครงการเดลมา ค่ะ ที่สุขุมวิท ค่ะ นะคะ แล้วก็ ชั้น31 พื้นที่ 190 ตารางเมตร ค่ะ นะคะ แล้วคนนี้คือเจ้าของโครงการนี่คือน้องหมาไงเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะคะ ครับ ค่ะค่ะ เชิญ ค่ะ ครับ ดีเอาไปพักก่อนตีน ตีน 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 ชา แห ดำ ม มันลูกมา สนิทสนมเหมือนเป็นเจ้าของเลยค่ะ ชาดำมาชาด โอเค ค่ะ ก็ เอาชาดำกับโอวัลตินไว้ข้างล่างก่อน ให้เขาพักก่อน หมาใหญ่ยักษ์น่ารักจริง หมา ๆ เล สาย ย กลางหมาสายกลาง วันนี้ก็เลยว่าขึ้นมาที่ชั้น31อะค่ะ ค่ะ นะคะ ของโครงการซ้ำอีกทีชื่ออะไรคะพี่เม มา ธ ร์คคอนโดมิเนียม โอเค ริมถนนสุขุมวิทเลยอะค่ะ ค่ะ ค่ะเราวิวตรงนี้จะเห็นของบางกระเจ้าด้วยนะคะ ชั้น31 ก็เห็นแล้ว ค่ะ แล้วก็คนนี้ล่ะเป็นคนที่พัฒนาโครงการชื่อดรบี ดรบีดรสุริยาปูลวรลักษณ์นะคะ อีกครั้งหนึ่ง ก็เลยว่าอยากให้ดรคุยเกี่ยวกับเรื่องว่า เออ เป็นมายังไงกับคอนโด คอนโด เลี้ยงน้องหมาน้องแมว ค่ะ แมวด้วยไหม ค่ะแมวด้วยไหม แมวด้วยได้ โอเค ได้ สองอย่าง ค่ะ ค่ะ ดีไซน์ยังไงออกแบบยังไงคะดรเอาลงรายละเอียดลึกๆเลยค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยคอนโดของ Major Development เนี่ยเราให้เลี้ยงสัตว์ได้อยู่แล้วนะครับ ค่ะ สิ่งที่เรามีให้สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านเนี่ย ค่ะ ก็จะเป็นพวก Facility ค่ะ นะครับอย่างโครงการใหม่ที่เราท ค่ะ ำก็จะมีเป็นที่อาบน้ำสัตว์นะครับก็เอาน้องหมาน้องแมวลงมาอาบน้ำได้ ค่ะ นะครับเรามีพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นพื้นที่สีเขียว ค่ะ ที่เป็นพื้นที่ outdoor ค่ะ ซึ่งพื้นที่พวกนี้เนี่ยเราให้สัตว์เลี้ยงเข้ามาได้หมด อ๋อ นะครับ หมายถึงว่า Facility ส่วนกลางเนี่ยดรแยกคนกับน้องหมาน้องแมวไหมคะ จะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียว เช่นพวกพื้นที่สวนนะครับ ค่ะ ถ้าเป็นพื้นที่ outdoor เนี่ยเราให้สัตว์เลี้ยงเข้าไปได้หมด แต่ว่า อ๋อ ขณะเดียวกันเจ้าของสัตว์เลี้ยงก็ต้องดูแลน้องด้วยนะครับ อ๋อ ว่าให้ไม่ทำความรบกวนเพื่อนบ้าน ค่ะ แล้วก็เรื่องความสะอาดเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย ค่ะ จริงวางกฎเหล็กไว้ยังไงบ้างนะ กดเลย จริงๆ แล้วเนี่ยเราตั้งกฎไว้นะครับอยู่ที่น้ำหนักของสุนัขหรือว่าแมวที่เลี้ยงเนี่ย ค่ะน้องหมา ไม่เกิน 20 กิโล น้ำหนัก นะครับ โอ้ ไม่เกิน 20 ตัวหนึ่งไม่เกิน ใช่ห 20 กิโล ตัวหนึ่งไม่เกิน 20 กิโลครับใช่ ของพี่แมวของพี่แมว ไม่ใช่เมื่อกี้ที่นั่งนึกไงอันนี้คือน้ำหนักน้องหมา น้องหมา แต่พูดถึงน้ำหนักพี่ เกี่ยวน้ำหนักพี่คือ80ลึกอะ ก็ 4 ตัวนะ อ๋อคือจำกัดคือ 20 กิโลใช่ไหม ต่อ คะ หนึ่งตัว ต่อหนึ่งตัวครับ ใช่ไหมคะ แล้ว แล้วก็เราต้องมีการลงทะเบียนนะครับก็ว่าถ้าลูกบ้านจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็ต้องมีการเอาสัตว์มาลงทะเบียน ก็ดีค่ะ อันนี้จัดระบบจัดระเบียบ ครับ ค่ะค่ะ ก็มีการจ่ายค่าลงทะเบียนปีละประมาณ 3,600 บาท เป็นค่าอะไร เป็ คะ นค่า ค่าอยู่ของน้องหมา ค่าอยู่ของน้องหมา อ๋อ เป็นค่าส่วนกลางของน้องหมา ค่าส่วนกลางของน้องหมาครับแยกต่างหาก โเค น้องหมาก็ เพ ต้อง ราะ มี ว่า ค่าส่วนกลาง เขาก็มีค่าให้จ่ายนะคะ ทีนี้ต่อห้องนี่เลี้ยงได้กี่ตัวคะ เรากำหนดไว้ที่ 50 ตารางเมตรเลี้ยงได้ 1 ตัวนะครับดังนั้น 50 ตารางเมตรหนึ่ง ค ตัว รับถ้าได้ห้องประมาณ100 กว่าตารางเมตรสัก120 ตารางเมตรก็เลี้ยงได้ 2 ตัว นี่ถ้าบางคนเขามี 5 ตัว แล้วเขามีตังค์ซื้อ 50 ตารางเมตรก็ต้องไป ก็เลี้ ฝาย ก ง คน ได้ อื่นเลี้ยง4 ตัวได้ค่ะ ทำไมถึงต้อง 50 ตารางเมตรต่อ 1 ตัวคะ ก็เราคิดว่าเป็นขนาดที่เหมาะสมส่วนมากห้องนอนเนี่ยก็ปัจจุบันจะอยู่ประมาณ1ห้องนอนประมาณสัก30 ตารางเมตร ค่ะ นะครับแต่ว่าถ้า 2 ห้องนอนเนี่ยเราคิดว่าจะเริ่มอยู่กันหลายคนแล้วก็จะประมาณสัก60-70 ตารางเมตรขึ้นไป ค่ะ คิดว่ามีสัตว์เลี้ยง1ตัวก็เป็นจำนวนที่เหมาะสม เหมาะสม นะครับ คือที่ดรพูดนี่คือคอนโดไฮเอ็นหน่อยนะคะ ห้องนอนขนาดห้องเดียวเนี่ย30 ตารางเมตร
ใช่ไหมคะ ครับ เพราะว่าถ้าเป็นคอนโดร้านต้นๆเริ่มต้น1 ล้านเนี่ย ค่ะ จะเล็ก 30 ตารางเมตรนี่มันจะรวม4 ฟังก์ชันเลย ห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องน้ำระเบียง ครับ ค่ะ พี่จะพยายามเก็บเงินวันละนิด เพื่อให้ได้ซื้อแล้วก็ได้เลี้ยงน้องห ได้ มา เลี้ยงน้องหมา ด้วย ใช่ไหมคะ ค่ะ นอกจากกฎเหล็กตรงนี้แล้วค่ะ 50 ตารางเมตรต่อคือ1ตัว ต่อ นะ หนึ่ คะ งตัวครับ ค่ะ แล้วก็อย่างเวลาน้องหมาจะเดินทางขึ้นลงอาคารเนะครับเราให้ใช้ service lift นะครับ แยกกัน ให้ใช้แยกกันครับ ใช้ passenger lift ไม่ได้ อ๋อลิฟต์คนลิฟต์น้องหมาเพราะอะไรคะทำไมต้องแยก ก็เป็นกฎที่เราจัดให้เป็นระเบียบนะครับ ค่ะ เพราะว่าคนก็ใช้ตัว ค่ะ passenger lift แต่ว่าในทุกๆคอนโดมิเนียมเนี่ยก็จะมี service lift อยู่แล้ว ก็จะให้น้องหมาขึ้นลงทาง service lift เซอร์วิสลิฟต์ก็คือลิฟต์ขนของ ลิฟต์ขนของใช่ครับ อ๋อลิฟต์ขนของ ครับ ถ้าพี่อยู่ชั้น31พี่ก็ต้องไปที่ลิฟต์ขนของอุ้มน้องหมา ค่ะ อันนี้คือหลายตารางเมตรใช่ไหมพี่อุ้ม2 ตัว อ่า ก็คือ ล ล ง งข้างล่าง สองเลยค่ะ ไปที่ลิฟต์ขนของ ขึ้นลงจะได้แยกกัน แยกกัน ค่ะ โอเค แยกกันนี่มีเหตุผลเรื่องบางทีเรื่องเขาเรียกอะไรคนเป็นหอบหืดด้วยไหมหรือ จ ว่า ริง ค ๆ น แล้ว อะไร เนี่ย พวกเนี้ย คอนโดเนี่ยก็จะมีคนที่เลี้ยงสัตว์ด้วยแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงด้วย อ่า คือ ใช่ ใจเขา พียงแต่ว่ ใจเรา เราคิดว่าตรงนี้เป็นอะไรที่เราให้ความสะดวกกับคนที่เลี้ยงสัตว์ด้วย แต่ว่าจริงๆ แล้วคอนโดเราเรียกว่าต้อนรับทั้งคนเลี้ยงสัตว์และคนไม่เลี้ยงสัตว์นะครับ ขอให้ทุกห้องได้เลี้ยง จะได้ลงกินเนสบุ๊ก ครับ ค่ะ เป็น ดรขามันเห็นในต่างประเทศเขามีหมายักษ์อะเลี้ยงได้ไหม โหถ้าตัวใหญ่มากก็อาจจะเป็นปัญหานะครับน่าจะ ไม่ควร น่าจะเกิน 20 กิโล ก็ไม่ควรไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่า คะ ส่วนมากคนกรุงเทพจะเลี้ยงกันก็จะไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วกี้ชาดำกับโอวัลตินนี่กี่โลนะ ประมาณสัก20กว่าโลครับ 20 ชาดำจะเป็น ไม่ได้ ตัวผู้ 20กว่าโลแล้ อั วน ก็ นั้นเลยเป็นเกสเฉย ดรมีน้องหมากี่ตัวนะคะ ผมมี 5 ตัว มี5ใช่ไหมคะที่บ ๆ อก โอ้โหเป็นคนรักสัตว์น่ารักมากเลยชื่ออะไรบ้างคะ ก็จะเป็นโอวัลตินชาดำนะครับแล้วก็มีกาแฟมีโค้กแล้วก็มีเป๊ปซี่ เครื่องดื่มหมดเล เป็น ย เครื่องดื่มหมดเลย ตั้งชื่อง่าย โค้ก ๆค ก็ รับ ต้องมีเป๊ปซี่ ครับ แสดงว่าดรหิวอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ชอบดื่มชอบดื่ม ชอบดื่ม ถ้าหิวนั่นเป็นเมนคอร์ส คือจริงๆ ไอเดียที่ให้เลี้ยงสัตว์เนี่ยเราเริ่มจากโครงการหนึ่งที่เราทำในซอยสุขุมวิท 22 นะครับแล้วก็เป็นโครงการที่มีผู้เช่าที่เป็นคนญี่ปุ่นอยู่เยอะนะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะมาสังสรรค์กัน จะมีการพาสัตว์เลี้ยงลงมา แล้วก็เอาสัตว์มาเจอกันมาโซเชียลไลฟ์กัน ซึ่งเราเห็นว่าเป็นภาพ อัน ที่ นั้นนำร่องเลย เป็นภาพที่ดี เราคิดว่ามีดีมานด์ตรงนี้อยู่เยอะ แล้วก็จากการที่เราทำโครงการได้มาเราทำคอนโดมิเนียมมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่มีลูกค้าเรียกร้องอยู่เรื่อยๆ เราก็เลยคิดว่าจะอำนวยความสะดวกในจุดนี้ให้กับลูกบ้านที่ต้องการจะเลี้ยงสัตว์นะครับ เริ่มที่สุขุมวิท 22 กี่ปีมาแล้วคะอันนั้น ผมก็ผมว่าได้10 ปีแล้วครับ 10 ปี ครับ นะคะคนเลี้ยงสัตว์ในคอนโดนี้นอกจากญี่ปุ่นนี่มีฝรั่งมียุ จริงๆมีทั้งคน ไทย มีคนไทยด้วยต่างชาติก็เลี้ยง ค่ะ นะครับเพราะว่าคนไทยเองก็เลี้ยงเพราะว่าคนไทยก็เรียกว่าเรียกว่าอาจจะแต่งงานช้าหน่อย ค่ะ นะครับพอเป็นโสดกันเยอะก็ต้องการจะมีเพื่อนก็อาจจะมีน้องแมวมีน้องหมาอยู่ในคอนโดนะครับ ดีค่ะ ดีดี ถ้า เป็น 10 ปี จุด ที่ผ่านมา ขายจุดแข็ง มีปัญหามีอะไรกันในคอนโดไหมคะกับคนที่ไม่เลี้ยงสัตว์ ก็จะมีบ้างครับ ค่ะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราตั้งกฎว่าสุนัขหรือว่าแมวเนี่ยต้องใช้ตัวลิฟต์ขนของ ค่ะ นะครับก็อาจจะมีที่เจอกันแล้วเจอลูกบ้านที่บางคนเขาแพ้อะไรพวกนี้เป็นปัญหาได้ ก็เลยคิดว่าตัดปัญหาตรงนี้ดีกว่า อ๋อ นะครับ ค่ะค่ะ มีเงื่อนไขอย่างอื่นอีกไหมคะคือนอกจากที่ต่อตารางเมตร ต่อน้ำหนัก แล้วก็แยกลิฟต์ ค่ะ แยกลิฟต์ครับ ค่ะ อืม มี เรื่องการถ่ายของเรื่องถ่ายอุจจาระปัสสาวะในส่วนกลางอะไรนี่ไม่ได้เลย พวกนี้นี่จริงๆเป็นระเบียบที่ลูกบ้านต้องปฏิบัติตามอยู่แล้ว อยู่แล้ว นะครับ ใช่ไหม ครับ จริงๆ คนไม่ต้องอยู่คอนโด อะไรที่คนไม่ได้ อยู่ทั่วป สุนัขก็ไม่ได้ เก็บมูลให้เรียบร้อย ใช่ เมือง พื้น ไท ที่ ย สา ต้อง ธาร เรียน ณะ รู้ ก็ เย ยัง อะ ก็ยังต้องทำ ใช่ไหมอืม ดรขาขอความรู้นิดนึงถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์ในคอนโดเนี่ย ค่ะ ต้นทุนค่าใช้จ่ายเยอะไหมคะ ก็จริงๆ จะไม่เยอะเท่าไหร่ ค่ะ ผมว่าก็น่าจะน้อยมากๆก็มีพวกจะมีเรื่องในเวลาที่เราจะต้องไปต่างประเทศ หรือว่าต้องออกจากคอนโดไปนาน ใช่ ๆอาจจะทิ้งน้องหมาไว้ไม่ได้ ต้องไปที่ศูนย์รับฝาก ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้ โอ้ยนี่ก็เรื่องสำคัญเหมือนกัน แปลว่า ครับ เป็นธุรกิจที่เขาเรียกอะไรนะ มันครบวงเหมือนกันเนาะ ค่ะ ครับแต่ตรงนี้เราก็จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านนะครับ ค่ะ ถ้าสมมติว่าลูกบ้านจะเดินทางไปไม่อยู่ในคอนโดนานๆ เราก็จะประสานงาน
กับทางเพชรแท็กซี่ให้นะครับ อ๋อมี Pet Taxi ด้วย พาน้องหมาไป น่ารัก แล้วก็ จังเลย ประสานงานกับทางเรียกว่าเป็นที่พักของสัตว์ชั่วคราวในตรงนี้ ค่ะ นะครับ ค่ะ ดีจังเลย ค่ะ อะ ก็เดี๋ยวขอสรุปกันแล้วกันว่า ตรงเนี้ยเป็นจุดขายของเราได้ใช่ไหมคะ ก็เป็นอีกจุดขายหนึ่งของทางเมเจอร์นะ ใช่ไหม ครั คะ บ เพราะว่าตอนนี้เอาขึ้นป้ายบีบอร์ดคัดเอาเป็นเรื่องเป็นรา ครั ว บ ดีค่ะดีค่ะ เป็น พี่ชอบเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราก็รู้อยู่เนอะอยู่ ค่ะ คอนโดห้ามเลี้ยงสัตว์ เราถูกใส่มาในความจำตลอดเวลา ค่ะ แต่วันนี้โลกเปลี่ยนไปแล้ว ค่ะ ทุกอย่างไร้พรมแดน ค่ะ นะคะน้องหมาน้องแมวอยู่กับเราได้ ค่ะ นะคะเราอยู่ตึกสูง ค่ะ ก็เป็นความอบอุ่นใจแล้วก็ความสนุกคลายเหงาเป็นเพื่อน ค่ะ ก็วันนี้แม่คิดว่าเราได้สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องคอนโดเลี้ยงน้องหมาน้องแมวค่อนข้างจะครบถ้วนนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณดรมากนะ ด คะ รบีขอบคุณ ขอบคุณครั มาก บ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ